สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่คนเดียวนะคะโอ้ยไม่เอาเสียงนี้เลยเราไม่เราซื้อนี้มาเราไม่ได้ซื้อมานะแม่น้องเราซื้อมาให้จากภาพเอ้ยเปลี่ยนเสียงก่อน normal ฮัลโหลโอ้โอเคเป็นเสียงเดิมฮัลโหล child's voice ลืม